ต้องไปไหนแล้วแหละวันนี้ให้ขัดทั้งวันเลยอ้อนทั้งวันเลยเนี่ยแมวปะเนี่ยเกาคางเขาเลยเหนียวโอ้ยแมวปะเนี่ยปิ้นเหรอลูกเกาคางก็จะหลับเลยโอ้ร้องด้วยเหรอร้องด้วยตัวนี้สบายใช่ไหมไม่มีใครขัดให้เราใช่ไหมลูก